นี่คือเรือสำราญที่เขาบอกว่าเฮี้ยนและมีผีสิงมากที่สุดในโลกจากเรือสำราญหรูหราและรุ่งเรืองมากที่สุดลำหนึ่งแห่งยุคได้ถูกเปลี่ยนนำไปใช้ในช่วงสงครามโลกและแน่นอนได้มีเรื่องเล่าสยองขวัญมากมายเกี่ยวกับเรือลำนี้ผมว่าตอนกลางคืนอ่ะคนมันชอบได้ยินเสียงมีคนมาเล่นเปียโนแต่เปียโนไม่ได้เล่นจริงๆหรอกนะแต่สุดท้ายนี้เรือลำนี้ก็ได้กลับมาอีกครั้งในฐานะโรงแรมสุดหรูที่จอดเทียบท่าอยู่ที่สหรัฐอเมริกาแล้วตรงนี้คือตรงที่น่ากลัวสุดเลยตั้งแต่มาและนี่ก็คือ Queen Mary โรงแรมเรือผีสิงและเราจะไปนอนที่นี่กันครับไปดีกว่าครับอุ้ยคำเตือนใน EP นี้มีเนื้อหาบางส่วนที่รุนแรงและอาจจะกระทบกระเทือนจิตใจรวมถึงยังเป็นเรื่องเล่าที่เป็นเรื่องราวเหนือธรรมชาติเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับสวัสดีครับทุกคนนะฮะและตอนนี้เราอยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกานะฮะแถวลอสแองเจลิสนะเห็นข้างหลังผมไหมครับเรือข้างหลังผมนี่คือสถานที่ที่เรามาวันนี้นี่คือเรือ Queen Mary นะครับนี่คือโรงแรมสุดหรูที่เป็นเรือสำราญแต่มีประวัติบอกว่านี่คือ1ใน10สถานที่เฮี้ยนที่สุดในโลกหรือของในอเมริกาไม่รู้เขาบอกว่าไงว่านี่คือเรือโรงแรมที่มีผีสิงมากที่สุดและเราไม่ได้มาเที่ยวครับแต่เรามานอนฮะพร้อมกับเบลพัทผู้ที่ได้มานอนในโรงแรมเรือผีสิงอีกแล้วครับท่านเพิ่งรู้อีกแล้วตื่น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 จะได้เตรียมพระหรืออะไรมาพระไม่กลัวครับนี่เป็นผีฝรั่งกระเทียมก็สบายใจได้โอเคครับอย่างที่เกริ่นไปนะครับเราจะพาทุกคนไปนอนกันบนเรือถูกขนานนามว่าเป็นโรงแรมเรือผีสิงนะฮะแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะรู้จักที่นี่จากเรื่องลี้ลับกันนะแต่ผมจะเล่าในแง่ประวัติศาสตร์ให้ฟังก่อนคือจริงๆต้องบอกว่าโดยส่วนตัวนะครับผมไม่ได้กลัวมากนะเพราะว่าคนมาเที่ยวเยอะมากนะครับแต่มันอาจจะเป็นจุดขายของเขาไปแล้วนะเขาก็เลยพยายามจะขายเรื่องลี้ลับเรื่องสยองขวัญแต่ถ้าเอาในมุมประวัติศาสตร์จริงๆเนี่ยน่าสนใจนะฮะคือเรือลำนี้เนี่ยจริงๆแล้วมีชื่อว่า RMS Queen Mary นะครับเป็นเรือสำราญที่ใช้ในการข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกเป็นเรือสัญชาติอังกฤษนะฮะโดยชื่อเรือเนี่ยนะครับเป็นชื่อของ Queen Mary นั่นเองภรรยาของสมเด็จพระเจ้าจอร์จที่5แห่งสหราชอาณาจักรเรือเนี่ยนะครับถูกสร้างครั้งแรกครับในปี 1930 ตรงกับยุคที่บริษัทเดินเรือของแต่ละประเทศเนี่ยนะครับทั้งอังกฤษเยอรมันฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็ต่างแบบแข่งขันกันนะฮะเพื่อสร้างเรือโดยสารที่ดีที่สุดในการเดินทางซึ่งในยุคนั้นเนี่ยนะครับ Queen Mary เนี่ยถือได้ว่าเป็นเรือที่หรูหราใหญ่โตแล้วก็รวดเร็วมากที่สุดอันนึงเลยนะหรือถ้าจะให้เห็นภาพนะครับเทียบกับเรือไททานิคที่ทุกคนรู้จักกันแล้วกันคือเรือ Queen Mary เนี่ยนะครับทั้งมีขนาดที่ใหญ่กว่าทันสมัยกว่าแล้วก็รวดเร็วกว่าด้วยนะรวมถึงนะครับน้ำหนักเนี่ยยังหนักกว่าเกือบ2เท่าของไททานิคอีกด้วยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเรือ Queen Mary เนี่ยถูกสร้างหลังจากไททานิคเนี่ย20 ปีเรือลำนี้นะครับออกเดินทางครั้งแรกเลยนะครับในวันที่ 27 พฤษภาคมนะครับตอนนั้นปี 1936 เนี่ยมาจากเมืองเซาท์แฮมป์ตันที่อังกฤษเนี่ยเดินทางไปยังนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาแต่เหตุการณ์สำคัญคือช่วงสงครามโลกครั้งที่2ครับเพราะว่าเรือลำนี้เนี่ยถูกปรับเปลี่ยนจากเรือสำราญครับให้กลายเป็นเรือขนส่งทหารในสงครามครับมีการติดตั้งอาวุธแล้วก็ทาสีเรือใหม่ครับให้เป็นสีเทาทั้งหมดเลยนะจนได้ฉายาว่า Grey Ghost หรือว่าผีสีเทาซึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ยนะครับก็มีทหารจำนวนไม่น้อยครับที่เสียชีวิตระหว่างอยู่บนเรือพอถึงยุคที่เริ่มมีเครื่องบินเข้ามาแทนครับคนก็เริ่มนิยมเดินทางโดยเรือน้อยลงในที่สุดครับเรือลำนี้ก็ปลดประจำการในปี 1967 และถูกส่งมอบให้กับเมืองลองบีชนะครับรัฐแคลิฟอร์เนียนั่นเองโดยประสบการณ์การมานอนที่นี่จะเป็นยังไงนะครับจะมีเรื่องลี้ลับอะไรหรือไม่ไปติดตามพร้อมๆกันครับทุกคนโอเคทุกคนก็เมื่อกี้เรามาถึงคือตรงนี้เขาเรียกว่าลองบีชนะฮะในลอสแองเจลิสเนี่ยก็คือมันเป็นโซนที่แบบหาดยาวมากแล้วก็จะมีคนมาแบบทำกิจกรรมทางน้ำเยอะแล้วก็นี่ฮะมีเรือดำน้ำจอดด้วยเหรอข้างๆกันก็คือเรือดำน้ำอะไรครับเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าการที่สถานที่นี้ครับกลายเป็นแบบว่าสถานที่เฮี้ยนมีผีสิงมีผีมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยที่เขาตั้งฉายากันเนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งที่ทางโรงแรมหรือเรือเขาพยายามปิดบังเลยนะครับคือเขาเอาเป็นจุดขายเลยด้วยซ้ำคือเอาง่ายๆว่ามาโรงแรมเนี่ยมันมีซื้อทัวร์มาฟังประวัติเกี่ยวกับเรื่องผีเรื่องวิญญาณโดยเฉพาะด้วยก็คือแบบเอาง่ายๆเลยว่าเขาเอามาเป็นจุดขายเลยแหละแต่ประเด็นก็คือว่าเขาบอกว่าเป็นสถานที่ที่แบบคนพบสิ่งประหลาดแปลกปลอมเต็มไปหมดแล้วแน่นอนครับพอทุกคนได้ยินอย่างนั้นทุกคนก็อยากมาสักครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นก็จะมีคนมาทัวร์มีคนมากินข้าวแล้วก็มีคนมานอนโรงแรมแบบเราด้วยซึ่งตอนนี้เราก็เห็นคนมาเยอะพอสมควรเพราะนั้นบรรยากาศจริงผมว่ามันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นหรือเปล่าเพราะมันเป็นตอนกลางวัน เดี๋ยวรอดูแล้วกันมีจัดฮอลโลวีนเฟสด้วยนะ Return to the Queen Mary น้าวไป
ไปดูใบไม้ร่วงนี้คุณเจอแน่นะครับเขาจัดเป็นธีมฮาโลวีนเลยเมื่อกี้ตกใจมากเรือร้องเรือกดบูดแล้วคนแบบตกใจกันหมดกดอัดไม่ทันแล้วทุกคนสะดุ้งอ่ะ นี่เขากวนตีนมาเนี่ยคนกลัวหมดนะนี่เขามีทัวร์เซ็นเตอร์เห็นไหมทัวร์เซ็นเตอร์แต่ว่าเราเป็นโฮเทลนี่เขาทัวร์ที่เขาขายนะครับมี Glory Day มี Haunted Encounter Steam and Stealth แล้วก็มี Paranormal Ship Walk ก็เป็นหล่อนทั้ง2 อัน 2 อันก็เป็นชื่นชมขึ้นมาชั้น 3 แล้วนะฮะแล้วก็เขาบอกว่าคนที่เป็นมานอนโรงแรมก็ให้ขึ้นมาชั้น 3 ตอนนี้ก็คือกำลังข้ามมาที่เรือแล้วเพราะว่าตรงข้างๆเราคือนี่เหมือนขึ้นเรือสำราญเลยฟิลนั้นก็คือเรือนี้จอดเหมือนจอดตรงนี้ถาวรไปเลยนะว้าวไปแรกๆก็เฉยๆพอมาเงียบๆปุ๊บก็ดูน่ากลัวเหมือนกันนะแล้วมีเสียงพูดอยู่ตามลำโพง เดี๋ยวเรารอเช็คอินนะครับ4 โมงแล้วดูห้องน้ำโซนนี้โอ้โหสาบานดูโซนนี้ที่ห้ามขึ้นด้วยทำไมเนาะผมอยากให้ทุกคนได้ฟังเสียงประตูห้องน้ำดูนะความเก่าของมันอันนี้ไม่ค่อยดังแฮะทำไมเมื่อกี้มันดังรอบแรกมันดังแบบอะไรนะเนี่ยเขามีทัวร์อยู่นะตอนนี้ทุกคนก็เดินไปตามแล้วก็เขาก็จะอธิบายให้ฟังว่าเรื่องราวมันคืออะไรนี่โอ้นี่ก็มีคือง่ายเรามานอนอะเราไม่ซื้อทัวร์เราก็ดูได้นะเขาก็จะมีแบบว่าแต่ละส่วนแต่ละสถานีคืออะไรเขามีรูปแปะนะว่าแบบคนดังคนไหนมาแล้วบ้างนี่เซนไดย่าควีนอลิซาเบธนี่ฮะฮิวจ์แจ็คแมนกับแซคแอฟรอนก็มาแล้วโอเคออกไปดูที่หัวเรือกันนะครับแดดส่องว้าวอันนี้ก็จะเห็นวิวข้างนอกวันนี้แดดค่อนข้างแรงนะฉันจะเป็นเจ้าโจรสลัดให้ได้ตรงนี้เป็นวิวจากหัวเรือนะฮะจะเห็นแบบตรงโซนลองบีชที่เขามีแบบเรือยอชต์จอดเยอะมากดูเป็นที่ที่คนรวยอยู่กันอะแล้วก็บนนี้นะครับก็จะมีแบบว่าโชว์แบบเครื่องยนต์แล้วมีปืนเขาบอกว่าน่าจะเป็นยุคสงครามโลกครั้งที่ 2ก็คือตอนนั้นเนี่ยเรือลำนี้ถูกใช้ในการลำเลียงทหารไปสู่สงครามนะฮะแล้วก็มีการติดอาวุธเพิ่มเติมขึ้นมาดูข้างบนนะฮะมันเป็นความแบบพิพิธภัณฑ์ย่อมๆเลยนะก็คือแบบมีโมเดลของเรือต่างๆหลายๆไซส์หลายขนาดอันนี้คืออะไรไททานิกเหรอไม่ใช่ไททาเนียชื่อคล้ายกันแต่อันนี้แบบใหญ่มากเขาผ่าเรือให้ดูด้วยว่าข้างในตรงไหนเป็นอะไรคือคนสร้างแบบสุดยอดอะนะครับผ่าให้ดูหมดมีห้องกี่ห้องเอาง่ายๆมันคือตึกใหญ่ๆตึกหนึ่งนี่ตรงนี้มาแล้วเนี่ยเล้าสำหรับคนรวยเป็นร้านอาหารนะฮะโอ้คิดว่าแล้วว่าต้องมีนะฮะนี่คือแบบจำลองของไททานิกก็คือมีให้ดูด้านในด้วยนะครับว่าในไททานิกเป็นยังไงซึ่งเราดูหนังมาแล้วนะครับเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยคุ้นๆนะห้องนี้มันจะมีห้องโถงใหญ่ว่าที่เขาเล่นดนตรีกันนะหรือจริงๆแล้วในหนังมันไม่เหมือนแหละเจมส์คาเมรอนทำนะเขาลงไปดูเลยนะผมค้นพบนะครับที่เก็บน้องหมา Dog Kennel ก็คือไอ้บักหมาต้องอยู่ข้างบนไม่แปลว่าตอนไททานิกมีน้องหมาตายได้เหรอเขาเขียนว่า Caution Historic Step นี่คือบันไดประวัติศาสตร์เหรอถ้าขึ้นไปก็คือไปข้างบนแต่คือบันไดเก่าเนี่ยบันไดเก่ามากนะฮะเป็นไม้หมดเลยแล้วขึ้นมาก็คือเป็นด้านข้างเรือดูวิวเหมือนเดิมเรือแบบเรือกู้ชีพ
เพราะทางเดินชั้นบนนะด้านข้างก็เหมือนแบบเป็นที่ชมวิวอ่ะคนก็มาเดินชมวิวกันปกติธรรมดามากอะเดี๋ยวไม่รู้สึกถึงความน่ากลัวยกเว้นตอนไปฉี่เมื่อกี้ มีร้านอาหาร Sir Winston Restaurant and Lounge นะครับเผื่อใครหิวมีตู้โทรศัพท์แบบคลาสสิกอยู่ข้างบนนี้ด้วยโอเคเราเดินมาถึงท้ายเรือนะครับท้ายเรือก็จะเห็นท้องทะเลแล้วก็ยังชมวิวได้เหมือนเดิมยังมีตู้โทรศัพท์ให้ถ่ายรูปใหญ่มากนะเดินรอบเรือนี่คือเหนื่อยมากนี่ครับอันนี้บรรยากาศตอนท้ายดูความเก่าเนี่ยเห็นปะคือมันก็เก่าจริงๆอ่ะมันไม่ได้แบบทำให้แบบใหม่ทุกอย่างนะครับพื้นมันก็จะมีแบบสนิมมีอิฐพังตรงนี้เริ่มหล่อนแล้วรูปต่างๆนี่คือดูน่ากลัวหมดนะฮะน่ากลัวนะเนี่ยรูปแต่ละอันเก่าโอ้มีร้านกับมินมาร์เก็ตเพลสนะครับข้างในมี Starbucks จะซื้อน้ำอะไรไหมล่ะเฮ้ยอยากกิน Red Bull อันนี้เป็นเมนฮอลนะฮะเขาจะมีเขียนเลยว่าทัวร์เห็นปะแบบทำจริงจังอ่ะก็คือจุดขายไปเลยอ่ะมี Glory Day คือแบบ historical ทัวร์แบบวันแห่งเกียรติยศนู่นนั่นนี่มี haunted encounter ทัวร์นี้ทัวร์ผีนะฮะ steam and steel ทัวร์เรื่องการทำงานของแบบเครื่องยนต์แล้วก็มีที่เหลืออีกมากมายนะฮะก็คือแล้วก็มีนี่ attraction at night paranormal shipwalk อันนี้คืออายุ13 บวกขึ้นไปนะฮะ dining and bar มี midship marketplace มี Chelsea มี observation bar 3 ที่โอเคครับห้องเรานะฮะเด็ก M เลขคือ137ไปทางนี้ถึงเวลาไปดูห้องนะทุกคนไปดูกันนี่ยังเย็นๆอยู่ครับกลางวันอยู่ยังไม่น่ากลัวห้องเรานะครับ137ทางเข้ามืดๆหน่อยก็คือมันก็เป็นห้องของเรือสำราญเมื่อก่อนนั่นแหละว้าวพร้อมกับการเปิดทีวีรอต้อนรับนี่ฮะ Tonight Queen Mary พร้อมกับมีประตูโบราณอยู่ตรงนี้ด้วยประตูเชื่อมอีกห้องหนึ่งนะฮะใช้ตั้งแต่ยุคสงครามโลกนะฮะห้องนี้โอเคครับถึงห้องนอนแล้วนะห้องถือว่าใหญ่กว่าที่คิดไว้พอสมควรนะฮะเราจองห้องธรรมดามากนะแต่ว่าก็ถือว่ามีขนาดที่โอเคตกคืนละประมาณ 7-8,000 บาทได้นะฮะตีเป็นเงินไทยดูรู้ว่ามันเป็นห้องแบบมีอายุอะพอสมควรแล้วก็จะมีหน้าต่างที่มองไปเห็นทะเลนะก็คือเราเลือกห้องที่เห็นวิวทะเลด้วยนะไม่ได้เห็นวิวเมืองนะฮะแล้วก็ที่วันนี้ช่วงแรกพาไปดูนั่นก็คือเรือปกตินะฮะแต่ผมได้ทีมงานก็ได้ลิสต์ไว้แล้วว่าณจุดไหนที่มันมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นจะไปตามรอยตอนที่มันเริ่มมืดกว่านี้หน่อยนะฮะขอพักผ่อนในห้องก่อนนอนโอเคครับทุกคนเมื่อกี้เรางีบแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตกและบรรยากาศเริ่มขนหัวลุก คนลุกจริงด้วยนะแต่เราจะไปสำรวจบริเวณที่เขาล่ำลือกันที่มันมีหลายจุดแหละแต่มันมีไม่กี่จุดที่เราไปได้เพราะว่าบางจุดจะอยู่ในห้องเครื่องบ้างในห้องกัปตันห้องอะไรเงี้ยแต่มันจะมีจุดที่แบบโหผ่านไปก็เห็นเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็คงไม่สำรวจตอนที่มันดึกจนเกินไปเราจะเลือกสำรวจตอนนี้แหละครับตอนที่ยังมีคนอยู่แล้วก็จริงๆตอนนี้ต้องบอกว่าห้องมันไม่เก็บเสียงครับคือตอนเรานั่งเนี่ยมันจะได้ยินเสียงกึกกักเสียงคนพูดเสียงเดินไปเดินมาตลอดเพราะนั้นอันนี้แบบพูดแบบตัดจริงไงนะต่อให้มันมีจริงๆก็ไม่รู้หรอกว่าไหนคือเสียงอะไรนึกออกปะเพราะว่าแบบมันมีเสียงตลอดเวลาถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพบกับเรือ Queen Mary ครับ1 ใน 10 สถานที่ที่เฮี้ยนที่สุดในอเมริกาและเป็นเรือผีสิงที่มีผีมากที่สุดในโลกครับวันนี้เขาได้แอบฟังก็วันนี้ตอนไปเช็คอินอ่ะก็ไปแอบฟังแบบว่ารีเซพชันข้างๆอีกคนนึงเหมือนแบบลูกค้าก็ถามว่ามีผีจริงปะเนี่ยอะไรเงี้ยแต่เป็นภาษาอังกฤษนะเราก็คือแบบแอบสอดเสือนิดนึงเพราะว่าก็อยากรู้แล้วรีเซพชันก็เล่าแบบดูแบบมีความแบบตื่นเต้นอะบอกว่าจริงๆมันมีหลายที่เลยนะเพราะว่าทุกคนเขามาพิสูจน์กันแหละแล้วก็บอกว่ามีตรงนี้ที่ห้องนี้แต่จำดีเทลไม่ได้ละเอียดแล้วก็มีตรงนี้เหมือนเล่าคร่าวๆแล้วก็ชี้ไปนี่เปียโนเนี่ยเปียโนมันคืออยู่ข้างๆรีเซพชันเลยเพราะว่าตอนกลางคืนอะคนมันชอบได้ยินเสียงมีคนมาเล่นเปียโนแต่เปียโนไม่ได้เล่นจริงๆหรอกนะแล้วเสร็จแล้วลูกค้าก็พูดว่าจริงหรอมีจริงหรออะไรเงี้ยแล้วรีเซพชันก็ทำหน้าแบบคุณก็ต้องออกมาพิสูจน์เอาตอนกลางคืนพูดเนี่ยแล้วก็แบบหรอก็ไม่รู้เพราะแต่ว่าเขาเล่าแบบสนุกสนานแบบ excite รอดูนะจ๊ะว่าเป็นยังไงเขา
เขาจะให้แมปมานะครับชั้นเรานอน M deck ซึ่ง M deck มันไม่ได้มีอะไรเท่าที่ผมมีนี่หว่าห้องข้างหน้าสุดเนี่ยเขาอ่านว่าอะไรนะ Mauritania Room ไม่ครับวงมาเองแล้วก็ส่วนใหญ่มันอยู่ B deck นะครับ B deck เนี่ยมีถึง2ห้องด้วยกันที่มันมีข้อมูลอยู่เดี๋ยวออกไปดูเลยดีกว่าไปThe Mauritania Room อีกห้องหนึ่งนะครับสำหรับMauritania Room เนี่ยห้องนี้เนี่ยเป็นเล้านะครับที่เอาไว้ต้อนรับแขก VIP บนเรือซึ่งก็มีอยู่วันหนึ่งนะครับมีแม่บ้าน3คนนะฮะเข้ามาทำความสะอาดภายในห้องนี้และแล้วพวกเธอเนี่ยก็ค่อยๆสังเกตเห็นคนหนึ่งครับกำลังนั่งเงียบอยู่บนเก้าอี้กลางฟลอร์เต้นรำแล้วก็กำลังจ้องมองมาที่พวกเธอครับหนึ่งในแม่บ้านก็เลยเข้าไปขอให้เขาย้ายออกไปครับแต่พอเรียกรปภเนี่ยแขกคนนั้นก็หายวับไปต่อหน้าต่อตาทั้ง3คนเลยครับโอเคครับประตูมันล็อกนะมันเข้าไม่ได้ก็คือในแมปเนี่ยมันเขียนว่าห้องเนี่ยคือห้องสำหรับ private event ก็คืออยู่ในห้องนี้ซึ่งเราจะถ่ายแบบทะลุกระจกไปให้ดูเมื่อกี้ผมบิวตั้งนานใช่ไหมผมมาผิดฝั่ง มันต้องอีกฝั่งหนึ่งของเรือโอเคแต่ว่าห้องเมื่อกี้ไม่ใช่โทษทีหลงทิศจริงๆต้องฝั่งนู้นโอเคเอาใหม่ห้อง VIP จริงเล่าไปแล้วเรื่องเดียวกันแต่เดี๋ยวขอเปลี่ยนสถานที่ก่อนอันนี้เขาเขียนเลยนะครับว่าเป็น historical elevator ก็คือ non operable แล้วนะครับคือไม่ได้ใช้แล้วแต่ให้ดูว่านี่คือลิฟต์สมัยนั้นเลยเอาจริงทางเดินคือไกลมากนะเนี่ยไกลสุดอะมันคือห้องนี้ครับใช่ Mauritania Room เนี่ยแต่เหมือนเปิดไม่ได้โอเคครับทุกคนห้องนี้เข้าไม่ได้เนี่ยเขาไม่ได้เปิดให้เข้าเป็นไปหาภาพประกอบมาให้นะฮะว่าเป็นยังไงห้องต่อไปที่จะไปเขาเล่าว่านี่คือส่วนที่จุดที่เฮี้ยนที่สุดในเรือก็คือห้อง B340 ห้อง B340 เนี่ยมันเป็นห้องที่เขาบอกว่ามันเฮี้ยนขนาดที่แบบเขาต้องปิดห้องไม่ให้คนพักอะมาอยู่ช่วงใหญ่ๆเลยแล้วก็ตอนนี้เปิดกลับมาให้พักแล้วซึ่งใครจะได้พัก แล้วก็มีห้อง B474 นะฮะที่มีเรื่องเหตุการณ์คดีฆาตกรรมในห้องเราจะเดินไปดูหน้าห้องกันโอเคครับมาถึง B deck แล้วนะนี่คือชั้นที่เฮี้ยนสุดนะโอเคเมื่อกี้เราเดินฝั่งเลขคี่นะห้องที่มันมีปัญหาทั้งหมดเนี่ยมีเรื่องเล่าคือห้องฝั่งเลขคู่นะครับก็คือห้องหมายเลข B474 กับ B340 ห้องมันแง้มอยู่ด้วยมีคนอยู่แหละนี่คือ474นะครับเชิญฟังสตอรี่ห้อง B474 คือห้องนี้เนี่ยเป็นอีกห้องหนึ่งที่มีเรื่องเล่าแล้วก็ประวัติที่น่าสะเทือนใจมากนะว่ากันว่านะครับห้องนี้เนี่ยเคยเป็นห้องที่มีครอบครัวหนึ่งถูกฆาตกรรมยกครัวเกิดขึ้นครับซึ่งคนก่อเหตุเนี่ยนะครับก็คือผู้เป็นพ่อนั่นเองเขาเนี่ยนะครับได้ทำการฆาตกรรมลูกแล้วก็ภรรยาของตัวเองอย่างเลือดเย็นลูกคนโตนะครับชื่อว่าดาน่านะครับเธอถูกยิงเสียชีวิตภายในห้องรวมถึงแม่และน้องสาวของเธอเนี่ยนะครับถูกรัดคอจนตายในห้องนี้ด้วยเหมือนกันซึ่งก็เคยมีคนออกมารายงานนะครับว่ามักจะพบเห็นดาน่าเนี่ยเดินอยู่ภายในเรือนะครับและเธอก็มักจะเดินมาอยู่บริเวณห้องหม้อน้ำกับสระว่ายน้ำของเรือและเป็นที่รู้กันดีนะครับว่าถ้าใครที่ได้เจอเธอเขาเนี่ยเธอก็จะส่งเสียงกรีดร้องเสียงดังหลอกให้คนกลัวแล้วก็หายไปครับอันนี้บอกก่อนนะว่าข้อมูลทั้งหมดนะครับผมหาจากในเน็ตตามเว็บไซต์ต่างๆเขียนไว้ก็คือเป็นการล่ำลือแหละแต่คือเมื่อกี้เดินไปที่ห้องมันแง้มอยู่หรือยังไงหรือแง้มให้คนเปิดเข้าไปได้เหรอสรุปเขาเปิดไปให้ดูว่ะเพราะว่า2คนเมื่อกี้เข้ามาเลยห้องนี้นะครับเสียวอยากลองเข้าไปไหมล่ะคือเขาแง้มห้องไว้ให้เลยอ่ะแบบให้คนเข้าไปดูได้อ่ะแล้วก็เตียงเติงเนี่ยก็คือเหมือนกับเขาไม่ได้จัดไว้ไม่จัดอะแบบเป็นสภาพที่เหมือนไม่มีคนอยู่อ่ะคือกล้องอะมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นระบบที่แบบพอเรากดใช่ไหมฮะมันจะล็อกโฟกัสแต่เมื่อกี้ยังไม่ได้กดนะแต่กล้องใหญ่อะมันล็อกโฟกัสตรงหัวเตียงให้ผมเดินออกเลยโอเคครับนั่นคือ4เท่าไหร่นะ474แต่เขาบอกว่าห้องที่พีคจริงๆคือ340เนี่ยคือถึงขั้นแบบปิดไปเลยอะไม่ให้คนเข้าแต่เมื่อกี้ไม่เห็นชี้เลยว่า340อยู่ไหนมันเหมือนไม่มีป่ะเขาบอกปิดไปแล้วก็ตอนนี้กลับมาเปิดให้พักแล้วแต่ไม่เห็นเดี๋ยวไปดูเอาจริงนะถ้าแบบเดินมาแล้วแบบพรมแบบเนี้ยแล้วทำไงอ่ะคือกั้นไว้แค่นี้มีอะไรเหรอเหมือนพื้นที่ฆาตกรรมอ่ะในหนังสืบสวนอ่ะห้อง B340
ซึ่งก็อย่างที่เห็นกันนะครับว่าเรือลำนี้เนี่ยก็ได้ถูกดัดแปลงให้กลายเป็นโรงแรมนะครับที่อยู่ชายฝั่งของเมืองลองบีชว่ากันว่าในช่วงเวลาที่เรือควีนแมรี่เนี่ยครับถูกใช้งานอยู่เคยมีคนเสียชีวิตบนเรืออย่างน้อย49 คนนะครับและมีการบันทึกการเสียชีวิตบนเรือไว้มากมายตามห้องพักต่างๆครับบนเรือนี้เนี่ยนะมักจะมีคนเจอเรื่องชวนขนหัวลุกอยู่บ่อยๆอย่างห้องที่เขาว่ากันว่าเฮี้ยนที่สุดบนเรืออย่างห้องหมายเลข B340 เนี่ยห้องนี้ครับเคยเป็นห้องที่มีผู้โดยสารชาวอังกฤษเสียชีวิตอยู่ในห้องซึ่งก็มีหญิงสาวคนหนึ่งครับเคยมาพักที่ห้องนี้แล้วเธอเนี่ยก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ที่ปลายเตียงครับเธอเห็นเขาแล้วก็ได้ตกใจกรีดร้องเสียงดังออกมาแต่พอเธอตะโกนเรียกพนักงานให้มาช่วยเนี่ยนะครับชายคนนั้นก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยครับหรือคนที่เคยเข้ามาพักคนอื่นๆนะครับก็เคยได้ยินเสียงเคาะประตูตอนกลางคืนบ้างหรือแม้แต่เสียงน้ำก๊อกไหลทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในห้องและเมื่อก่อนเนี่ยนะครับห้องนี้เนี่ยก็ถูกปิดไม่ให้เข้าอยู่หลายปีเลยนะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็เขาบอกว่ากลับมาเปิดแล้วแต่ตอนที่เรามาจะเปิดหรือไม่ไปดูครับห้องที่เฮี้ยนสุดเนี่ยคือ340นะครับแต่ว่าตรงป้ายอ่ะมันจะจบแค่341กับ342นี่คือห้อง336ถึง338นะครับแล้วก็ตรงนู้นเนี่ยมีคนเดินเข้าไปสำรวจแล้วก็น่าจะเป็น340เขาเอาป้ายออกก็คือเราต้องเดินไปดูเองแต่ว่าห้องนี้คือ340นะครับก็คือปิดไฟมืดห้องนี้เขาเอาป้ายออกไปเลยแปลว่าไม่ให้พักแล้วนะเนี่ยนะครับนี่คือ340นะครับทุกคนจะเห็นมันมืดๆนะตอนนี้เพราะตรงนี้เขาไม่เปิดไฟเขาไม่ให้คนพักเอาง่ายๆคือเข้าไม่ได้นะนี่คือหนึ่งในห้องที่เฮี้ยนที่สุดคือเอาง่ายๆครับมันเป็นห้องที่เป็นห้องพักที่มีจริงๆแต่ว่าป้ายออกไปแล้วแล้วตรงนี้คือตรงที่น่ากลัวสุดเลยตั้งแต่มาเนี่ยมันไม่มีคนไม่มีใครไม่มีอะไรเลยโอเคเราจะลงไปชั้นล่างต่อไปซาบันไดนี่คือแบบนี่จริงๆเราจะเดินไปสระว่ายน้ำนะครับแต่เหมือนแบบเป็นโซนที่ปิดไปเลยไม่ให้คนเข้าเขาบอกว่ามันเป็นโซน First Class Pool ตรงนี้ก็มีเรื่องเล่าเหมือนกันอยากรู้ว่าเป็นยังไงฟังฮะThe First Class Swimming Pool มาต่อที่เรื่องเล่าของสระว่ายน้ำชั้น First Class ของเรือลำนี้กันนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับในอดีตเคยเป็นสระว่ายน้ำที่ถูกตกแต่งเอาไว้แบบหรูหรามากเลยนะและภายหลังเนี่ยนะครับมีเหตุที่ทำให้สระว่ายน้ำแห่งนี้ถูกเลิกใช้และปล่อยร้างทิ้งไว้ในที่สุดซึ่งตรงนี้เนี่ยแหละครับเป็นจุดที่หลายๆคนเนี่ยเห็นวิญญาณที่หลากหลายมากๆเลยนะฮะทั้งผู้หญิงที่ใส่ชุดเทนนิสกำลังเดินอยู่ๆเธอก็หายไปหลังจากเดินผ่านเสาหรือจะเป็นหญิงสาวในชุดแต่งงานเก่าๆกับเด็กผู้ชายใส่สูทที่ยืนอยู่ริมสระหรือแม้แต่วิญญาณของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับที่ปรากฏตัวพร้อมกับกลุ่มหมอกไอน้ำหนาๆและหายตัวไปในทันทีด้วยครับโซนเมื่อกี้มันจะเป็นทางลงไปสระว่ายน้ำของ First Class ซึ่งเมื่อกี้ที่ส่องเข้าไปดูก็คือแบบเหมือนเป็นที่เก็บของเละๆไปแล้วก็คือแต่เปิดไฟอยู่แต่เขาไม่ให้คนเข้าแล้วสรุปก็คือเข้าไม่ได้นะตามตำนานที่เล่ากันมาก็มีหลายเรื่องนะในนั้นนะบอกพอมีหลายเรื่องมากก็คือปิดเลยเข้าไม่ได้เพราะเนี่ยเขียนอยู่ชัดเจนนะครับ Crew Member Only We are not เกี่ยวข้อง The Mayfair Roomมากันที่ห้องต่อมานะฮะนี่คือห้อง Mayfair Room นะครับห้องนี้เนี่ยเป็นห้องที่เคยเป็นร้านเสริมสวยในเรือมาก่อนนะแต่ปัจจุบันครับก็ได้ถูกเปลี่ยนมาเป็นออฟฟิศสำหรับพนักงานในโรงแรมซึ่งในช่วงเช้าวันหนึ่งเนี่ยแหละครับมีพนักงานหญิงครับได้เข้ามาที่ออฟฟิศเป็นคนแรกซึ่งเธอเนี่ยก็ได้เล่าว่าขณะที่เธอกำลังนั่งทำงานอยู่เนี่ยก็รู้สึกแบบหนาวขึ้นมาผิดปกติครับแล้วก็รู้สึกเหมือนมีคนมานั่งพิงที่พนักเก้าอี้ของเธอแต่พอหันหลังกลับไปครับไม่เห็นมีใครอยู่ตรงนั้นเลยและหลังจากนั้นเพียงไม่กี่นาทีครับเธอก็ได้เห็นร่างโปร่งใสใส่ชุดขาวทะลุข้ามห้องผ่านประตูไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนาทีนั้นแหละครับเธอตกใจสุดขีดและรีบหนีออกไปจากห้องทันทีนี่คือบรรยากาศข้างนอกนะครับตอนคืนหนาวสวยมากตอนนี้ผมอยู่ดาดฟ้าเรือนะครับชั้นบนสุดแล้วก็เป็นพื้นที่โล่งๆไม่มีใครเลยอะดูดิไปดีกว่าครับอุ้ย ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้หลอนเป็นหมด Boiler Room Number 4 สำหรับห้อง Boiler นะฮะหมายเลข4เนี่ยตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องหม้อไอ้น้ำนะครับเป็นอีกห้องที่หลายๆคนเนี่ยนะครับได้รายงานว่าเคยเจอกับวิญญาณของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับบางคนเนี่ยบอกว่าเธอกำลังยืนดูดนิ้วของตัวเองไม่บางคนก็บอกว่าเธอเนี่ยมักจะถือตุ๊กตาอยู่ในมือด้วยนะครับซึ่งอันเนี้ยเราก็ไม่รู้ครับว่าเด็กคนนี้คือใครและไปปรากฏตัวอยู่ในห้องนี้ทำไมด้วย Hatch Doll Number 13
เหตุการณ์ต่อมาครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้องเครื่องของเรือนะครับณประตูหมายเลข 13 มีร่างของลูกเรือวัย 18 ปีครับเสียชีวิตคาที่จากการที่โดนประตูเหล็กกั้นน้ำนะครับปิดกดทับร่างของเขาเอาไว้ครับซึ่งหลายๆคนก็เล่ากันว่าวิญญาณของเขาเนี่ยครับก็ยังมาปรากฏให้คนบนเรือได้เห็นกันอยู่นะบ้างก็มีรายงานนะครับว่าได้ยินเสียงคนกำลังเดินวิ่งตามแล้วก็ผิวปากอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็เห็นเป็นเหมือนกับผู้ชายมีหนวดเคราครับใส่ชุดคลุมสีน้ำเงินรวมถึงบางคนเนี่ยนะฮะเคยเห็นเหมือนเป็นวิศวกรคนหนึ่งนะครับกำลังเดินไปตามโถงทางเดินและค่อยถามหาถึงอุปกรณ์ที่หายไปของเขาครับแต่พอเดินกลับไปหานะครับกลับไม่เจอร่องรอยใดๆของเขาแล้วครับ Tall Man อีกเรื่องหนึ่งครับนี่คือเรื่องของ Tall Man นะครับเขาว่ากันว่าเป็นวิญญาณของชายร่างสูงที่แต่งกายด้วยเสื้อผ้าในยุค 1930 นะมักจะเดินไปเดินวนมารอบๆห้องสวีทระดับ First Class นะครับแล้วอยู่ๆเนี่ยก็หายวับไปกับตาเลยครับซึ่งหลายๆคนนะครับที่เคยพบเห็นเขาเนี่ยก็ต่างบอกกันครับว่าชายร่างสูงผู้นี้เนี่ยเป็นวิญญาณที่ดูเป็นมิตรนะฮะเพราะว่าเขาเนี่ยมักจะชอบมองและยิ้มมาให้กับคนที่พบเห็นเขานั่นเองครับอันนี้เป็นมิตรจริงใช่ไหมครับเนี่ยวันนี้เรามาสั่งข้าวนะเพราะว่าโต๊ะเต็มวันนี้แต่ว่าสั่งแบบกลับบ้านได้ก็เลยเดี๋ยวสั่งไปกินบนห้องแล้วกันโอเคครับกลับมาห้องเรียบร้อยแล้วนะจริงๆบรรยากาศกลางคืนน่ะถ้าไม่ได้แยกไปตรงโซนแปลกๆเนี่ยมันไม่มีอะไรนะแต่ว่าพอไปมันก็มีความหวาดเสียวเดี๋ยวดูครับว่าคืนนี้นอนจะปกติไหมผมคิดว่าปกติแหละเพราะเขาก็มานอนเยอะแยะมั้งก็เดี๋ยวเราตื่นมาดูบรรยากาศตอนเช้าอีกทีนึงนะฮะคือถ้าใครอยากแบบอินไซต์จริงๆไปในโซนที่เขาแบบไม่ให้เข้าอะไรเงี้ยก็จะต้องซื้อทัวร์แหละเขาก็เหมือนสงวนไว้สำหรับคนที่ซื้อทัวร์ที่เป็นแบบสำรวจอะไรเงี้ยแต่ว่าผมมาเห็นภาพแล้วคือทัวร์มันจะมีความแบบเดินเป็นกลุ่มใหญ่ๆแล้วมันก็กลุ่มใหญ่ไปหน่อยอะไรเงี้ยก็เลยแบบเดินดูเองดีกว่าอะไรเงี้ยโอเคทุกคนเรานอนดีกว่าอรุณสวัสดิ์นะครับเมื่อคืนก็ตื่นมาตั้งแต่ตีห้าก็ไม่มีอะไรหลับเร็วเพราะว่าเจ็ตแลกก็เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินตรงสตาร์บัคแต่คือบรรยากาศในโรงแรมก็ปกติดีนะเมื่อคืนนอนไม่มีปัญหาอะไรนะหลับปุ๋ยได้ยินเสียงตึกๆแต่ว่าก็ไม่ได้คิดอะไรนะได้ยินเสียงตลอดเวลาไม่คือเอาจริงนะถ้าต่อให้มันมีเสียงอะไรเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรเพราะว่าห้องผนังมันบางมากเนอะปะใครทำอะไรก็ได้ยินหมดเพราะฉะนั้นให้เป็นคนจริงหรือเป็นผีเราก็ไม่รู้หรอกแต่เงียบมากเขาไม่ตื่นกันหรอไม่รู้เพราะว่านักท่องเที่ยวน่าจะกลับไปแล้วเพราะเรือนี้มีคนมาทัวร์มาเที่ยวมากินข้าวอย่างเงี้ยบางคนไม่ได้นอนแต่เรานอนนี่บรรยากาศยามเช้าครับมีน้องหมามาเดินเล่นบนเรือด้วยแล้วก็ตรงนี้เป็นWedding the Queen Mary ก็คือเขาน่าจะรับจัดงานแต่งงานดูบรรยากาศอันนี้คือเป็น Queen Salon เก่าใช่ไหมโอ้มีคนเล่นเปียโนอยู่บอกว่าตอนดึกๆมีเปียโนเล่นเองเนี่ยแต่ว่านี่มีคนเล่นอยู่ไม่มีอะไร โอเคเปิดแล้วนะฮะร้านกาแฟตอนเช้าก็จะมีเนี่ย Midship Marketplace เนี่ยแล้วก็มาสั่ง Starbucks ได้แล้วก็ซื้อของกินโอเคเดี๋ยวเข้าไปสั่งกันก็คือตอนเช้าเนี่ยครับร้านอาหารเราก็จะเปิดนะแล้วก็มีร้านกาแฟเปิดแต่ว่ายังไม่มีกาแฟกินฉันละงงเลยทีเดียวเชียวคนน้อยบรรยากาศตอนเช้าก็ดูแบบอึมครึมถ้าใครใจกล้ากว่าผมนะฮะก็ลองออกมาเดินตอนเที่ยงคืนอะไรอย่างนี้นะแต่คือผมต้องบอกก่อนว่าที่เมื่อคืนผมไม่เดินดึกเนี่ยไม่ใช่อะไรผมเจ็ตแลกประมาณ3 ทุ่มครึ่งผมหลับแล้วมันง่วงมากคือต่อให้มีผีจริงเนี่ยนะผมก็ไม่รู้เรื่องเพราะมันเหนื่อย แต่เรือแบบบรรยากาศดีนะได้ฟิลได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์อะไรอย่างนี้ด้วยเจ๋งโอเคครับหลังจากเขาตื่นนะฮะเขาบอกว่าเขาอะไรสักอย่างไม่รู้อะเล่ามาสิตั้งกล้องอะไรไม่เมื่อคืนอ่ะพี่บาสหลับก่อนเพราะว่าเขาง่วงมากแต่เนี่ยนอนไม่หลับเหมือนเจ็ตแลกก็เลยนอนประมาณตี 1แต่ว่าตอนที่เดินไปแบบล้างมือคือที่ล้างมือมันจะอยู่หน้าประตูทางเข้าเราใช่ปะแล้วเหมือนเราก็ได้ยินเสียงผู้หญิงพูดว่าเป็นภาษาอังกฤษว่าหยุดกรีดได้แล้วแบบ not แบบนั่นแหละเป็นภาษาอังกฤษนะแต่ไม่อยากพูดภาษาอังกฤษตอนนี้เพราะว่ากลัวก็คือแบบเหมือนแบบเสียงโมโหแบบเหมือนตะโกนว่าหยุดกรีดได้แล้วประมาณนี้แต่เป็นภาษาอังกฤษนะเสร็จปุ๊บเราก็ฟังแบบกำลังแบบก็แบบนี้แล้วก็แบบ
พูดอะไรวะเหมือนเป็นเสียงเหมือนแบบเขาตะคอกกันอะไรแต่ไม่ได้ยินเสียงกรีดเลยไม่มีเสียงกรีดใดๆทั้งนั้นเป็นแบบความเงียบแล้วก็มีผู้หญิงประโยคพูดคำนี้ขึ้นมาเราก็เลยตกใจว่าเราฟังผิดหรือเปล่าหรือว่ามาจากไหนแค่นั้นแหละก็เลยแบบไม่สนใจปล่อยเบอร์แบบไม่สนใจอะไม่งั้นมันจะกลัวกว่านี้ก็เลยนอนแค่นั้นเลยจบแล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไรแต่ได้ยินวอร์ดดิ้งประมาณนี้เลยซึ่งนอกจากนี้นะครับยังมีอีกหลายๆเรื่องเล่านะครับที่เคยเกิดขึ้นที่นี่ครับทั้งเรื่องคนที่เคยเจอวิญญาณหลายๆตนตามสถานที่ต่างๆบนเรือเสียงเคาะประตูกระแทกประตูก๊อกน้ำเปิดเองเสียงกรีดร้องหรือกลิ่นแปลกประหลาดที่ไร้ที่มานะครับซึ่งก็เคยมีรายงานนะครับว่ามีคนพบเห็นผีมากกว่า150ตนบนเรือลำนี้นะฮะจนทำให้ที่นี่ครับเคยถูกได้รับเลือกโดยนิตยสาร Time นะครับให้เป็น1ใน10สถานที่สุดเฮี้ยนที่สุดในสหรัฐอเมริกาและล่าสุดเลยครับตำนานเรื่องเล่าของเรือลำนี้ครับได้ถูกนำไปเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า The Queen Mary เรือผีปีศาจนะฮะซึ่งวันที่เราออนแอร์ EP นี้ไปเนี่ยก็อาจจะเข้าโรงภาพยนตร์แล้วก็ได้นะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนั่นแหละครับเรื่องเล่าจากเบลพัทส่วนผมนั้นนอนหลับสบายดีปุ๋ยเลยคือปกติผมไปพวกนี้ผมไม่ค่อยสัมผัสอะไรคือเอางี้ห้องอ่ะผนังมันบางนะครับคือเราคุยกันเนี่ยตอนนี้เรายังได้ยินเสียงห้องข้างอยู่เลยซึ่งจริงถ้าแบบคนมันคิดมากอ่ะมันก็คิดว่าใช่เหรอห้องข้างมีคนอยู่เหรออะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่แบบเราไม่คิดมากคงไม่มีอะไรนะโอเคก็เดี๋ยวเราจะออกจากเรือแล้วเพราะว่าเราจะเช็คเอาท์พอดีนะ9:30จริงๆมันเช็คได้ 11 โมงแต่ว่าเราจะไปต่อนะแต่ถ้าใครอยากได้ประสบการณ์สูงสุดก็ซื้อทัวร์เขาดูนะอาจจะได้ไปจุดต่างๆที่ปกติเราไม่ได้ไปก็เป็นได้และนั่นนะฮะทุกคนนั่นก็คือประสบการณ์นะครับนอนบนเรือที่เรียกได้ว่าหนึ่งในโรงแรมที่เฮี้ยนที่สุดในอเมริกาแล้วเขาก็บอกว่าที่นี่มีผีอยู่เยอะที่สุดและมีคนนับด้วยนะครับ150ตัวนะฮะแล้วก็ผมเองก็ได้แค่เห็นบรรยากาศหลอนๆส่วนเบลพัทก็ได้ยินเสียงใครคุยอะไรกันไม่รู้คนแหละแล้วแต่เขานะครับ ก็นั่นแหละฮะใครแบบชอบประสบการณ์แบบนี้ครับก็มาลองนอนได้นะฮะจริงๆมันเป็นที่นิยมมากนะครับคนมาเยอะมากแล้วก็ใครอยากลองซื้อทัวร์ดูผมว่าก็น่าสนใจเหมือนกันแต่ผมจองไม่ทันแค่นั้นเองก็ถ้าใครชอบวิดีโอแบบนี้นะครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกเราแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับบ๊ายบายครับ